ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าราวตำนานบทความบรรยายเสียงวันนี้เรามีเรื่องราวของหลวงปู่หล่ำแห่งวัดสามัคคีธรรมมาเล่าให้ฟังครับก่อนจะเล่าถึงหลวงปู่หล่ำขอเท้าความถึงชายชาวสิงคโปร์คนหนึ่งเขาเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นคนกว้างขวางระดับนักเลงที่เกลียดคนโกงมากและที่สำคัญคือเขามีอคติไม่ค่อยนับถือพระสงฆ์ที่ชอบเรียกร้องเงินทองจากชาวบ้านและไม่เชื่อในพระเลยแล้ววันหนึ่งโดยความอยากลองดีเขาจุดธูป5 ดอกหน้าหิ้งพระท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าพระดีมีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็แสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดูหน่อยเท่านั้นแหละครับพอสิ้นคำท้าทายนั้นปุ๊บทันทีที่เขาหลับตาทำสมาธิเขากลับรู้สึกมีหอกมีมีดพุ่งเข้าใส่หน้าอกอย่างจังเลยจนร่างกายกระเด็นหงายหลังล้มตึงและสลบไปและหลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมามันก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชายที่ไม่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนนี้กลายมาเป็นร่างประทับของวิญญาณที่มีอายุเก่าแก่หลายหมื่นปีและนี่เป็นจุดที่นำพาเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาพบกับพระภิกษุชาวไทยนั่นก็คือหลวงปู่หล่ำสิริธรรมโมครับมาต่อถึงประวัติของหลวงปู่หล่ำสิริธรรมโมหรือพระครูสิริธรรมรัตน์ปฐมเจ้าอาวาสวัดสามัคคีธรรมกันครับตามบันทึกระบุไว้ว่าหลวงปู่หล่ำเดิมท่านชื่อหล่ำแซ่เจงเป็นเด็กกำพร้ามารดาตั้งแต่7 ขวบแล้วการศึกษาของท่านก็จบแค่ชั้นป .4 เท่านั้นเอง เพราะด้วยปัญหาและภาระทางบ้านเลยต้องออกมาช่วยตายายทำสวนทำไร่หาเลี้ยงชีพหลวงปู่หล่ำท่านเป็นคนใฝ่รู้ครับฝักใฝ่ในการศึกษาในช่วงชีวิตวัยรุ่นก็ไม่ได้ไปวิ่งเล่นสนุกสนานเหมือนกับเด็กคนอื่นๆแต่ท่านเข้าวัดไปเรียนภาษาขอมโบราณจนแตกฉานศึกษาทั้งวิชารักษาโรคดูดวงตำรายาต่างๆตั้งแต่ยังไม่บวชครับ การที่ท่านศึกษาวิชาอาคมได้ลึกซึ้งขนาดนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าท่านมีความเพียรแล้วก็มีสมาธิที่สูงมากพออายุได้เกณฑ์บวชท่านได้บวชที่วัดบางยะแพรกศึกษาวิชาสงเคราะห์ผู้คนกับหลวงพ่อเผยเพียงพรรษาแรกก็จำพระปาฏิโมกข์ได้เมื่อออกพรรษาท่านได้ออกธุดงค์ตามคำชี้แนะของหลวงพ่อเผยเพื่อเป็นการฝึกภาคสนามการเข้าไปในป่า การเข้าไปในป่าสมัยก่อนนะครับมันมีทั้งเสือมีทั้งไผ่ป่ามันดูเหมือนการเอาชีวิตไปทิ้งมากกว่าการไปปฏิบัติธรรมแต่ในบันทึกได้อธิบายเหตุผลเบื้องหลังไว้คือการธุดงค์มันไม่ใช่แค่การเดินป่าเพื่ออวดอ้างความเก่งแต่มันคือเครื่องมือทำลายอีโก้ชั้นยอดเลยลองนึกภาพตามนะครับเมื่อมนุษย์เราหลุดเข้าไปอยู่ในป่าลึกมีทั้งความมืดต้องเผชิญหน้ากับความหิว เพราะบางวันไม่มีชาวบ้านมาใส่บาตรเลยต้องดื่มแค่น้ำพอประทังชีวิตไปวันๆยิ่งตอนกลางดึกนะครับจีวรยังเปียกชุ่มไปด้วยน้ำค้างหนาวสั่นสะท้านนอนไม่ได้สภาวะแบบนี้นี่แหละครับคือมันบีบคั้นให้ความกลัวตายพุ่งขึ้นสุดขีดเมื่อเรากลัวตายขึ้นมาความเย่อหยิ่งอีโก้ที่เราเคยมีมันจะไม่มีความหมายเลยเมื่อความเย่อหยิ่งยโสถูกทำลายลงไป สิ่งที่เหลืออยู่คือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดล้วนๆแล้วในทางปฏิบัติความกลัวนี่แหละครับคือตัวแรงปฏิกิริยาที่ดีที่สุดเลยมันบังคับให้จิตต้องมีสมาธิมันบังคับให้เราต้องดึงสมาธิกลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาพอถ้าสติรุดหรือเกิดความตื่นตระหนกตกใจนั่นหมายถึงอันตรายถึงชีวิตได้เลย ในบันทึกเล่าว่าท่านรอดมาได้เพราะสมาธิที่แน่วแน่มากๆจนเกิดเป็นญาณอย่างรู้ซึ่งในความเชื่อของท่านมันคือการได้ยินเสียงกระซิบจากเทพอารักษ์ที่คอยมาเตือนภัยล่วงหน้านั่นเองครับซึ่งถ้าเราอธิบายด้วยหลักจิตวิทยามันทำให้เริ่มเข้าใจที่มาของวิชาสุดยอดอันหนึ่งของท่านนั่นคือวิชาทำตะกรุดใต้น้ำอันเป็นวิชาเรืองชื่อของท่าน ที่ท่านได้สืบทอดมาจากอาจารย์พานนนตาซึ่งเป็นศิษย์สายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าแต่เมื่อพูดถึงตะกรุดใต้น้ำทำไมต้องลงทุนดำน้ำลงไปทำตะกรุดด้วยนั่งเขียนตะกรุดเงียบๆบนกุฏิไม่ดีกว่าหรือแต่เมื่อศึกษาไปก็ได้รู้ว่าการทำบนบก
มันไม่ได้สมาธิมันไม่ได้สภาวะจิตแบบที่วิชานี้ต้องการครับเพราะตามหลักการที่บันทึกไว้ว่าการทำตะกรุดใต้น้ำต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าหนึ่งคาบลมหายใจมันคือการกั้นใจดำลงไปใต้น้ำทำสมาธิเขียนอักขระลงบนแผ่นโลหะว่าคาถากำกับม้วนแผ่นตะกรุดแล้วอมไว้ในปากเพื่อปลุกเสกทั้งหมดต้องทำให้เสร็จก่อนที่จะโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำต้องทำทั้งหมดในอึดใจเดียวเลยในทางจิตวิทยามันคือสภาวะการรวมศูนย์ของจิตแบบขั้นสูงสุดเพราะเมื่ออยู่ใต้น้ำร่างกายจะรับรู้ถึงขีดจำกัดของออกซิเจนความคิดความฟุ้งซ่านเรื่องอื่นๆมันจะถูกตัดทิ้งไปโดยอัตโนมัติเลยจิตทั้งหมดจะพุ่งเป้าไปที่การเขียนอักขระและการกำกับเพียงอย่างเดียวพลังงานความตั้งใจทั้งหมดก็เลยถูกอัดแน่นลงไปในวัตถุนั้นในช่วงเสี้ยวนาทีแห่งความเป็นความตายแบบนี้พอได้เห็นถึงกลไกแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของเวทมนต์เหนือธรรมชาติแต่มันคือการใช้ขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์มาเป็นสวิตช์เปิดพลังจิตขั้นสูงสุดนั่นเองทำให้เข้าใจเลยว่าในยุคที่ทหารไทยต้องไปรบในสงครามที่ลาวตะกรุดใต้น้ำของท่านถึงเป็นที่เรื่องลือมากๆเพราะเมื่อถูกสร้างขึ้นมาจากสภาวะที่เฉียดตายจริงๆคนถึงศรัทธากันมากทีนี้เราขยับมาถึงจุดเปลี่ยนที่น่าทึ่งที่สุดในประวัติของท่านกันอีกเรื่องดีกว่าครับขอย้อนกลับมาที่เรื่องของอาหลำผู้ทรงอิทธิพลชาวสิงคโปร์ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นนะครับคือจากคนที่เกลียดพระเกลียดเรื่องงมงายอาหลำกลับกลายมาเป็นร่างประทับของดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือพ่อปู่ฤาษีตาไฟหรือพ่อปู่ฤาษีอุทกดาบทซึ่งท่านเป็นผู้ปกครองเขาชะโงกมานานถึง80,000 ปีเลยถือว่ายาวนานมากๆแต่ในความเข้าใจว่ามันเป็นเวลาของโรคทิพย์นั่นเองอาหลำหรือที่ชาวสิงคโปร์พากันเรียกว่าเซียนฮูเขาต้องมาทำหน้าที่รักษาคนตกทุกข์ได้ยากจากนักเลงมาเป็นคนรักษาคนแล้วที่น่าสนใจคือในช่วงแรกๆที่ประทับร่างเขาต้องอดอาหารดื่มแค่เพียงน้ำเปล่าวันละ15 ขวดแล้วทั้งวันไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยเราจะเห็นได้ว่าร่างทรงที่เราเคยเห็นทั่วไปก็ใช้ชีวิตกินข้าวกินปลาได้ตามปกติแต่ว่าในมุมของศาสตร์ลี้ลับร่างกายมนุษย์นั้นเต็มไปด้วยกิเลสแล้วการบริโภคเนื้อสัตว์ก็คือว่าทำให้ร่างกายไม่บริสุทธิ์จึงต้องทำความสะอาดร่างกายคือการอดอาหารและดื่มแค่เพียงน้ำเปล่า และน้ำก็คือกระบวนการล้างภาชนะหรือชำระล้างร่างกายให้สะอาดพอที่พลังงานระดับสูงมากๆจะเข้ามาประทับได้โดยไม่เกิดความขัดแย้งของคลื่นพลังงานสะอาดที่เข้ามาประทับแล้วหลังจากนั้นปู่ฤาษีตาไฟก็ได้บอกอัลหลำว่าอยากเจอพระดีและเก่งจริงให้เดินทางข้ามประเทศตามหาพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ชื่อพระลำที่อยู่ประเทศไทยและเมื่อพบเจอให้ท่านพาไปยังดินแดนที่เราอยู่มีท่านเพียงผู้เดียวที่รู้จักดินแดนนี้และให้ฝึกปฏิบัติกับท่านแล้วพลังจิตของอัลหลำจะพัฒนาสูงขึ้น จากนั้นอาหลำจึงได้ให้ลูกเขยซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันดอกไม้ขาวหรือแปะฮวยอิ้วซึ่งตอนนั้นฐานที่ผลิตอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นผู้กว้างขวางในประเทศไทยให้เขาช่วยตามหาหลวงปู่ลำแต่ก็ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะได้พบเจอหลวงปู่ลำเมื่อพบเจอก็เลยพาครอบครัวบินมาหาหลวงปู่ลำที่ประเทศไทย และการพบกันครั้งนี้นำไปสู่เหตุการณ์อีกเรื่องหนึ่งคือการที่พวกเขาพากันไปนั่งกรรมฐานที่เขาชะโงกที่จันทบุรีในบันทึกอ้างว่าพวกเขาได้สื่อสารกับเจ้าแม่กวนอิมองค์สีเขียวที่มีอายุระดับ 7-8 หมื่นปีเหมือนกันซึ่งเก่าแก่กว่าตำนานพระนางเมี่ยวซันองค์ขาวที่คนรู้จักกันเสียอีก คือตรงนี้นี่แหละครับที่เราต้องมาตั้งคำถามกันว่าเรากำลังพูดถึงผู้ทรงอิทธิพลชาวสิงคโปร์ร่างทรงฤาษีพระไทย
แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมองค์สีเขียวยุคก่อนประวัติศาสตร์คือตามบันทึกเขาอธิบายเช่นนั้นและการข้ามเส้นแบบของจักรวาลความเชื่อแบบนี้ว่ามันดูไม่น่าเชื่อจะมาอยู่รวมกันได้มันคือสิ่งที่เชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันมันคือสิ่งที่เรียกว่ากฎเกณฑ์ของโรควิญญาณและตามที่หลวงปู่หล่ำท่านได้สอนไว้ท่านอธิบายถึงภาพใหญ่ให้เข้าใจว่าเส้นแบ่งพรมแดนภาษาเชื้อชาติหรือแม้แต่ศาสนาพุทธคริสต์อิสลามสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสมมุติบัญญัติที่มนุษย์สร้างขึ้นมาใช้บนโลกมนุษย์เท่านั้นพอตายไปก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วเมื่อล่วงลับดับขันไปแล้วดวงวิญญาณไม่มีเชื้อชาติทุกดวงวิญญาณอยู่ในระบบนิเวศเดียวกันหมดสิ่งเดียวที่จัดลำดับชั้นของดวงวิญญาณได้คือน้ำหนักของกรรมดีและกรรมชั่วเหมือนกับพอถอดร่างของมนุษย์ออกไปทุกคนก็คือพลังงานดวงหนึ่งเหมือนกันหมดซึ่งแนวคิดนี้ที่ไปอธิบายเหตุการณ์หนึ่งที่บันทึกไว้ที่บอกว่าเจ้าแม่กวนอิมองค์สีเขียวผู้เป็นถึงพระโพธิสัตว์เมื่อเจอหลวงปู่ลำท่านกลับยกมือไหว้หลวงปู่ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่ท่านก็ตกใจมากแต่เจ้าแม่ท่านสื่อสารด้วยการกางนิ้ว4 นิ้วเทียบกับ5 นิ้วเพื่อบอกว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์เปรียบเหมือน4 นิ้วยังคงต้องให้ความเคารพหลวงปู่ที่เป็น5 นิ้วในฐานะพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลปฏิโมกข์นี่แหละคือแก่นแท้ของระบบโครงสร้างทางธรรมในความเชื่อศีลและสภาวะธรรมของผู้ที่สละโลกแล้วถือเป็นความบริสุทธิ์ในระดับที่สูงกว่าอิทธิพลใดๆซึ่งการที่ดวงวิญญาณต่างๆสามารถสื่อสารกันได้ข้ามพรมแดนก็เพราะเขาคุยกันด้วยภาษาคลื่นจิตที่ไม่มีกำแพงภาษามาขวางกั้นแต่ทว่าการไปยุ่งเกี่ยวกับคลื่นจิตแล้วก็การช่วยเหลือวิญญาณแบบไร้พรมแดนแบบนี้มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายอย่างแสนสาหัสเลยก็คือขอหยิบยกกรณีตัวอย่างหนึ่งในบันทึกของหลวงปู่หล่ำมาเล่าให้ฟังต่ออีกเรื่องนะครับคืออาหลำเคยนิมนต์หลวงปู่หล่ำไปช่วยแก้ปัญหาที่โรงงานขนาดใหญ่ในอินโดนีเซียที่นั่นมีเหตุการณ์สยองขวัญเกิดขึ้นบ่อยมากเครื่องจักรมันทำงานผิดปกติแล้วก็ตัดมือคนขาดบ่อยมากๆทั้งที่ระบบเซฟตี้เขาป้องกันอย่างดีแถมเจ้าของยังตั้งศาลพระพรหมไว้ด้วยแต่ก็ยังเอาไม่อยู่ฟังดูน่ากลัวมากพอหลวงปู่หล่ำไปถึงท่านใช้วิธีเรียกวิญญาณมาประทับร่างคนงานจึงได้สืบรู้ความจริงว่าโรงงานนั่นแหละสร้างทับเมืองเก่าแล้วดวงวิญญาณของลูกสาวเจ้าเมืองในอดีตโกรธแค้นมากๆที่มีคนมาสร้างอาคารทับที่ของเธอแถมยังตั้งศาลไม่ถูกวิธีอีกต่างหากคือเป็นเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนั่นเองครับแต่คำถามก็คือในเมื่อหลวงปู่หล่ำท่านมีพลังจิตสูงขนาดนั้นทำไมท่านไม่สวดมนต์แผ่เมตตาหรือใช้วิชาอาคมขับไล่วิญญาณเหล่านั้นทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องซับซ้อนด้วยเพราะพลังจิตหรืออิทธิฤทธิ์มันไม่สามารถไปยกกฎแห่งกรรมได้คือต่อให้เป็นพระเถระที่เก่งกาจแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ไปบังคับให้ใครอโหสิกรรมให้ใครได้ครับวิญญาณลูกสาวท่านเจ้าเมืองเขาก็เป็นเหยื่อของการโดนละเมิดพื้นที่เช่นกันหลวงปู่ลำท่านจึงได้เพียงไปเจรจาไกล่เกลี่ยคือไปบังคับไล่เขาก็ไม่ได้ต้องเจรจาท่านต้องจัดพิธีตั้งศาลให้ใหม่ให้ถูกตามหลักเพื่อให้วิญญาณเหล่านั้นสงบลงแต่มันมีเรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นแฝงอยู่คือวิญญาณดวงนั้นเขาอยากจะไปเกิดใหม่ใจจะขาดอยู่แล้วแต่ก็ไปเกิดไม่ได้ครับเพราะว่ากรรมเก่าของตัวเขาเองนั่นแหละยังชดใช้ไม่หมดความยุติธรรมของกฎแห่งกรรมมันเย็นชาแล้วก็ตรงไปตรงมาไม่มีใครหนีพ้นจริงๆซึ่งพอพูดถึงเรื่องกรรมบันทึกยังเล่าถึงพิธีกรรมขั้นสุดยอดของท่านอีกอย่างด้วยนะครับที่เขียนว่าพิธีพีเลือดหรือพิธีเขียนเลือดมันคือการนำเลือดของเจ้าชะตาที่กำลังเจอมรสุมชีวิตอย่างหนักมาเขียนลงบนผ้าแล้วเอาไปวางไว้
ว้ที่ศาลเพียงตาเพื่อขอให้เทพพยดาผ่อนหนักให้เป็นเบาคือฟังดูเหมือนจะน่ากลัวแต่ความรู้สึกเหมือนสายมนต์ดำเลยแต่มันต่างกันครับถ้าเราจะเจาะลึกลงไปถึงกลไกและปรัชญาของสายวิชานี้เลือดมันคือตัวแทนของสายใยชีวิตการเขียนเลือดไม่ใช่การใช้เวทมนต์ไปบังคับเทพพยดาหรืออะไรประเภทนั้นแต่มันคือการแสดงความจำนนขั้นสูงสุดมันคือการบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวรว่าฉันขอยอมรับยอมสละหยาดเลือดและตัวตนเพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าฉันสำนึกผิดและขอโอกาสตั้งต้นชีวิตใหม่ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆบนโลกปัจจุบันมันก็เหมือนกับตอนที่เราทำธุรกิจแล้วล้มละลายติดหนี้ก้อนโตจนถูกฟ้องการทำพิธีนี้มันก็เหมือนการที่เราไปเจรจากับเจ้าหนี้ว่าเราขอเอาบ้านเอาทรัพย์สินชิ้นสุดท้ายที่มีไปวางค้ำประกันไว้เพื่อขอผ่อนผันการชำระหนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพแต่ประเด็นคือในหลายๆครั้งหลวงปู่หล่ำท่านก็เอาตัวเองนั่นแหละลงไปเป็นผู้ค้ำประกันหนี้ให้กับชาวบ้านนี่คือความเมตตาของท่านพอท่านช่วยให้คนรอดจากการหลุดล้มละลายทางชีวิตได้สำเร็จเจ้าหนี้หรือเจ้ากรรมนายเวรก็เลยหันมาทวงหนี้และเล่นงานกับคนค้ำประกันแทนเป็นความจริงที่โหดร้ายมากการเป็นผู้ค้ำประกันหนี้กรรมให้คนอื่นมันมีราคาที่แพงมหาศาลเลยจากที่ท่านมีความเมตตาสูงช่วยเหลือคนไว้เยอะมากบางวันท่านช่วยทำพิธีตั้งแต่เช้าลากยาวไปจนถึงตี 2ตี 3เลยแทบไม่ได้พักไม่มีแม้เวลาที่จะสวดมนต์เจริญสมาธิเพื่อเป็นเกราะคุ้มกันตัวเองได้เลยผลที่ตามมาก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านล้มป่วยหนักกระทันหันอาการแน่นหน้าอกรุนแรงจนถึงขั้นหมดสติไปอาการหนักมากแล้วท่านก็ป่วยเรื้อรังแบบนั้นยาวนานถึง3 ปี 10 เดือนเลยอาการหนักถึงขั้นที่ว่าร่างกายต่อต้านอาหารคาวทุกชนิดกินได้แค่น้ำกับข้าวต้มกว่าจะรอดชีวิตกลับมาได้ต้องไปรักษาตัวถือศีลและก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของปู่ฤาษีตาไฟอย่างเคร่งครัดนี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับว่ากฎแห่งกรรมไม่มีข้อยกเว้นให้ใครเลยจริงๆยุติธรรมเสมอถึงแม้จะมีวิชาอาคมแก่กล้ามีพลังสูงส่งแค่ไหนก็เป็นได้แค่เครื่องมือช่วยบรรเทาหรือชะลอผลกระทบเท่านั้นแต่ไม่สามารถลบล้างกรรมเก่าได้เลยเป็นสัจธรรมจริงๆฟังแล้วสัมผัสได้ถึงความเสียสละของท่านอย่างแท้จริงเลยครับและที่น่าทึ่งมากๆคือแม้ท่านจะรับเคราะห์แทนคนอื่นมาหนักหนาสาหัสขนาดนี้แต่ตามบันทึกระบุชัดเจนเลยนะครับว่าท่านไม่เคยเรียกร้องเงินทองเป็นข้อแลกเปลี่ยนเลยครับท่านเป็นผู้ให้จริงๆท่านปรุงยาสมุนไพรกว่า100 ชนิดสร้างเครื่องมงคลมากมายใครศรัทธาถวายเงินมาท่านก็เอาไปเทลงกับการพัฒนาวัดสามัคคีธรรมจนหมดและความเมตตาของท่านก็ไม่ได้หยุดแค่งานพิธีกรรมทางศาสนาอย่างเดียวยังมีด้านอื่นด้วยท่านมีวิสัยทัศน์และโครงการในฝันที่สะท้อนถึงความห่วงใยในระดับสังคมเลยคือท่านมีความตั้งใจอยากจะสร้างโรงเจสำหรับผู้สูงวัยในละแวกวัดด้วยแล้วทำไมท่านจึงอยากสร้างโรงเจให้คนแก่เพราะท่านมองเห็นปัญหาโครงสร้างสังคมครับว่าพอถึงเวลากลางวันลูกหลานก็ต่างออกไปทำงานกันหมดทิ้งคนเฒ่าคนแก่ให้อยู่เฝ้าบ้านตามลำพังปัญหาสังคมผู้สูงวัยท่านไม่อยากให้คนแก่ต้องเหงาหรือเป็นโรคซึมเศร้าท่านก็เลยอยากสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้พวกเขาได้มารวมตัวกันมาไหว้พระมาสวดมนต์และมารับประทานอาหารเจร่วมกันเป็นการสงเคราะห์เป็นความใส่ใจชุมชนรอบวัดและเมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านในวัย90 ปีหลวงปู่ลำได้ฝากคำสอนหนึ่งเอาไว้ว่าคำสอนนั่นคือเรื่องเวลาชีวิตท่านเตือนสติว่ามนุษย์เราเนี่ย
เกิดมาสมมุติว่าอายุ80ปีเราเสียเวลาไปกับการนอนหลับถึงครึ่งชีวิตก็คือ40ปีเต็มๆหายไปแล้วครึ่งหนึ่งเวลาที่เหลือให้เราลืมตาตื่นขึ้นมาทำความดีมันก็เหลือแค่40ปีเท่านั้นเองท่านก็เลยเตือนสติว่าบางคนแขวนพระเต็มคอแต่ใจไม่เคยเคารพไม่เคยระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยก็หนักคอเปล่าๆถือเป็นการตอกหน้ากิเลสมนุษย์อย่างจังหลวงปู่ลำท่านเป็นปรมาจารย์ด้านเวทมนต์คาถามีวิชาตะกรุดใต้น้ำที่พิสดารแถมสามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับข้ามจักรวาลได้ท้ายที่สุดแล้วท่านกลับมองตาพวกเราแล้วบอกว่าไม่ต้องไปวิ่งหาเครื่องรางของขลังหรอกแต่จงหันกลับมาดูใจของตัวเองปาฏิหาริย์และวิชาอาคมที่ท่านใช้ในภาษาธรรมเรียกว่ากุสโลบายกุสโลบายหมายถึงอุบายในการดึงดูดคนให้เข้าหาธรรมะลองนึกภาพคนที่กำลังบ้านแตกธุรกิจล้มละลายหรือกำลังจะฆ่าตัวตายดูนะครับคุณจะเดินไปบอกให้เขานั่งสมาธิปล่อยวางสิเขาทำไม่ได้หรอกความกลัวความเครียดมันบังตาไปหมดแล้วคงฟังอะไรไม่เข้าหัวแล้วหลวงปู่ท่านจึงต้องใช้วิชาอาคมเครื่องรางหรือว่าพิธีกรรมเหล่านี้แหละครับเป็นเหมือนตะขอหรือชูชีพโยนลงไปช่วยคนที่กำลังจะจมน้ำให้รอดตายก่อนพอเขารอดตายแล้วถึงค่อยสอนสวดมนต์แล้วก็เจริญสมาธิภาวนาเพราะท่านรู้ดีที่สุดจากประสบการณ์เฉียดตายของท่านเองว่าอำนาจจิตที่บริสุทธิ์ที่ไม่ปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลงเข้ามาครอบงำมันคือเสื้อเกราะกันภัยเพียงอย่างเดียวที่แท้จริงในจักรวาลนี้และบันทึกชีวิตของหลวงปู่รำสิริธรรมโมในวันนี้ก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าตำนานปาฏิหาริย์ต่างๆไม่ได้ถูกบันทึกไว้เพื่อให้เรางมงายหรือว่าเอาแต่วิ่งตามหาของวิเศษแต่เป็นคู่มือที่สอนให้เราเข้าใจความตรงไปตรงมาของกฎแห่งกรรมและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการกลับมาฝึกจิตฝึกใจของเราเองครับเป็นบันทึกความทรงจำที่ทรงคุณค่าและสมควรถูกส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาอย่างแท้จริงเลยเพราะมันชี้ให้เห็นว่าพลังวิเศษไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเลยแต่อยู่ในความสว่างและความสงบในใจเรานี่เองและก่อนที่เราจะจบเรื่องเล่าของหลวงปู่หล่ำในวันนี้อยากจะชวนทุกคนกลับมาทบทวนสมการชีวิตที่หลวงปู่หล่ำได้ฝากเอาไว้กันสักนิดนึงนะครับถ้าสมมุติว่ามนุษย์เรามีอายุขัยเฉลี่ย80ปีแล้วเราก็ถูกหักเวลาสำหรับการนอนหลับไปแล้วถึง40ปีเต็มๆลองเงียบแล้วก็ถามใจตัวเองดูนะครับว่าในเวลาที่เหลืออยู่อีกแค่40ปีบนโลกใบนี้เราได้เผลอผลาญมันทิ้งไปกับความโกรธแค้นความกังวลในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และก็ความลุ่มหลงในเปลือกนอกไปอีกตั้งเท่าไหร่แต่ท้ายที่สุดแล้วเราเหลือเวลาที่จะได้มีชีวิตอยู่ในจิตใจที่สว่างสงบแล้วก็เบาสบายจริงๆแบบไม่หลอกตัวเองอีกกี่วันสำหรับวันนี้รายการเรื่องเล่ารากตำนานต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ